บางคนที่เราคิดว่าเรารู้จักเขาดี บางทีเราอาจจะรู้จักเขาแค่ในมุมที่เขาอยากให้เรารู้จักบางครั้งดูคนผิดไม่ใช่เป็นเพราะตาบอดนะเว้ยแต่เป็นเพราะใจดีบางทีช่วยคนผิดไม่ใช่เพราะว่าโง่แต่เป็นเพราะเห็นแก่ความรู้สึกมากเกินไปบางครั้งจำยอมไม่ใช่ว่าไร้เหตุผลนะเว้ยแต่เป็นเพราะไม่อยากโต้แย้งเอาชนะใคร